ฉันอยากเป็นไอดอลหนูว่าพี่โมก็เป็นได้นะคะไอดอลนะ I love you หนูโดนจีบอ่ะแต่ที่แปลกๆคือเคยมีคนมาขอแต่งงานเอ้ยจริงเหรอใช่เขาก็พูดประมาณว่าแบบเนี่ยเขาอยากมีลูกกับหนูกี่คนอย่างนี้เลยจริงเหรอสีหน้าหนูที่แบบจับมือเขาอยู่คือหนูก็เลิกลากนี้เลยเขินแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีกับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีอร่อยมากเลยมันสดมันแบบดึงฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็คือรายการใหม่นะคะเป็นโหอายชื่อรายการตัวเองแล้วรายการชื่อสวยนอนกินสวยนอนกินก็คือตามชื่อแหละก็คือเราก็จะพาแขกรับเชิญแบบสาวๆมานอนด้วยกันที่บ้านมุกหรือว่าเราจะไปขอนอนค้างบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมเช่นแบบว่าเล่นไพ่ไม่ใช่กินรายการของมุกวันนี้จะเป็นอะไรต้องกินนี่กินใจป่ะคะกินนี่กินใจป่ะเขินวะน้องคือนอกจากกินก็จะทำกิจกรรมร่วมกันเมาส์มอยนั่นนี่โน่เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญคนแรกของเราคือแนทเธอรีนสวัสดีค่ะแนทเธอรีน นุสิตาค่ะกรุงเทพมหานครชีคนนี้เขาเชี่ยวชาญมากในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกันโคโรกราฟไม่มันมีคำแคทอะไรนะแคทเฟสเหรอคะแคทเฟสแปลว่าอะไรคือตอนสมัยอยู่วงไอดอลอ่ะมันจะมีการแบบคิดคำแคทเฟสใช่ไหมสมมุติเราจะแนะนำตัวอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะต้องมีท่าทางหรือไม่ก็มีคำพูดอะไรพวกเนี้ยซึ่งเขาโปรมากเพราะว่าเขาก็แบบได้มีการแบบช่วยคือจริงๆหนูไม่ได้คิดท่าให้เหมือนคิดมุกคิดอะไรที่จะไปเล่นบนเวทีเนี่ยค่ะใช่แล้วอย่างท่าอะไรอย่างท่าล่ะอย่างของหนูเหรอคะของหนูไม่มีท่าบางทีเราใช้แค่คำพูดก็คมพอแล้วค่ะได้ขอดูหน่อยตอนสมัยอยู่วงเหรอโอ้ยเขินอ่ะโอ้ไม่ต้องเขินแล้วล่ะดูบอลเป็นความสุขเล่นมุกเป็นนิสัยคอหนังจีนก็ลังภายในคนเฉียบไงวู้ฮู้โอ้ยกลับมาที่ท่าก่อนเนี่ยรายการยังไม่มีท่าเลยคิดดูมุกวันนี้เนี่ยคิดแป๊บเดียวแล้วมาใช้มายาวขนาดนี้คราวนี้เราต้องคิดอย่างดีแล้วสวยนอนกินสวยนอนกินอันไหนแล้วไหนสวยนี่สวยสวยไปพร้อมกับนอนเลยคือเขามาสวยมันไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเราสวยอยู่แล้วไงคะโอเค1 2 3สวยนอนกินต้องงี้ด้วยเหรอมันเป็นอินเนอร์เมื่อกี้มีเรื่องบอลโผล่ขึ้นมาเรื่องนี้เป็นที่กล่าวขานกันหนักมากสำหรับแนทเธอรีนเราแม่นมากไม่ค่ะสวนมากเลยเขาเรียกเราว่าอะไรนะที่หน้าชาวสวนค่ะเพราะว่าเชียร์ทีมไหนก็สวนหมดเลยไม่เคยชนะเลยแล้วเราภูมิใจไหมจริงๆหนูภูมิใจนะโอเคเราเชียร์จริงๆค่ะเชียร์จริงๆค่ะเล่าให้ฟังว่านี่น้องคนนี้นะคะเขาเป็น FC ชอบมากค่ะเขาจริงๆทุกคนหนูเขินพี่มุกมากแบบคือหนูชอบพี่มุกมาตั้งแต่หนูเรียนมัธยมมาพี่มุกช่วงที่หนูอยู่ม.ต้นอ่ะตอนนั้นพี่มุกดังมากเลยแล้วน่าจะแบบเรียนจะจบแล้วมั้งแล้วพอแบบว่าได้รู้ว่าจะได้เล่นละครด้วยกันเราเล่นละครเรื่องเล่ห์แค้นด้วยกันใช่พอรู้ว่าแบบคนที่ได้เล่นด้วยเป็นพี่มุกอย่างเงี้ยหนูกรี๊ดเลยคือในกีความชอบมันไม่ใช่แค่ว่าโอเคเราชื่นชอบเขาเฉยๆแต่มันเป็นความชอบที่มันแบบมันติ่งเขาคือหนูร้องเพลงพี่มุกได้ทุกเพลงหนูร้องเพลงพี่มุกได้ทุกเพลงแล้วหนูก็ดูซีรีส์พี่มุกเล่นเกือบทุกเรื่องตั้งแต่แบบเรื่องแบบพวกอะไรนะรักต้องจูบยูปินนู่นนี่นั่นหนูดูหมดเลยหน้าเก่าหมดเลยนี่ว่าเรามาค้างด้วยกันค้างบ้านเพื่อนแล้วก็ต้องปาร์ตี้กันเล็กน้อยก็คือเต้นไม่ใช่นี่พี่มุกก็เตรียมเมนูมานะคะก็เป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีกับกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีเพราะว่าอะไรเราเกาหลีทำมาที่เกาหลีไม่ใช่เราเคยกินไหมเรายังไม่เคยกินไม่เคยค่ะพี่มุกก็ไม่ได้กินบ่อยมากแล้วก็ไม่รู้ว่ากินถูกหรือเปล่าแสดงว่าปกติกินแบบแพงใช่เพราะว่ามีฐานะไม่ใช่หมายถึงว่าไม่รู้ว่าวิธีการกินมันถูกหรือเปล่าอย่างการสั่งแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีอย่างเงี้ยในเซตหนึ่งเขาก็จะมีมาให้หลายอย่างแรกก็คือนี่เลยสาหร่ายครับเอาไว้ห่อเนาะแซลมอนดองกุ้งดองแล้วก็จะมีพวกเครื่องเคียงขั้นตอนการทำก็คือนี่เลยสาหร่ายแล้วก็ใส่ข้าวแล้วใส่ทุกอย่างปนกันแค่นั้นแหละไม่ต้องอะไรเยอะพิธีรีตองแฟนคลับทำให้หน่อยจริงเหรอให้ป้อนเหรอป้อนก็ได้ป้อนเลยจริงปะเนี่ย
มันมือสั่นเนี่ยเอาจริงมาบ้านเนี่ยคือเกินความคาดหมายไปเยอะมากแล้วนะแบบกี้ใส่มุกเพราะว่าเฮ้ยได้มาบ้านพี่มุกเดี๋ยวจะเชื่อทุกคนคือได้มาบ้านพี่มุกนี่ข้าวสวยงามกุ้งหนูรู้ว่าพี่มุกชอบกินเผ็ดงึบอ่ะกินมือหนูสะอาดล้างมือแล้วโอเคมือสั่นนะแกไม่มันถอยยากโอเคอย่างนี้เลยโอเคสายตาลับเลยอร่อยมากพี่ได้กินน้องดูมีความสุขก่อนนะน้องดูแบบทุกคนหนูไม่อยากกินแล้วอะทำไมอ่ะหนูเห็นพี่มุกกินหนูก็อิ่มเลยโอ้คือหนูรู้สึกเหมือนโดนผู้หญิงจีบอยู่ตลอดเวลาจะบอกว่าอร่อยมากเลยมันสดมันแบบดึงอย่างแซลมอนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่านุ่มมันสดมันละมุนลิ้นแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อยกินแบบห่อกับสาหร่ายข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเข้ากันมันเข้ากันเลยอ่ะวันแรกเป็นคอนเทนต์แบบใหญ่มากๆเลยนะของกองเราฟิตติ้งเรื่องเล่แคนใช่ปะแล้วก็พี่มุกเจอนัทลินครั้งแรกพี่มุกก็หวัดดีกันปกติแล้วพี่มุกพูดว่าแบบหนาวเนาะเหมือนแบบชวนน้องคุยเพราะว่าเราเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยไอ้นัทลินก็ค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรอันนี้คือมุมฝั่งมุกนะแต่ฝั่งนัทลินคือตอนหนูไปเจอพี่มุกครั้งแรกหนูเตรียมสคริปต์ไปคือหนูว่าตั้งใจว่าหนูยาวปะยาวแล้วตอนหนูอยู่บนรถมีซ้อมพูดด้วยแล้วใครฟังพ่อโอ้แต่พ่อแต่ด้วยนั่งฟังเนาะจริงๆตอนที่หนูนั่งในห้องแอร์แล้วหนูเจอพี่มุกตอนนั้นหนูลืมแล้วคือแบบตื่นเต้นใช่ปะตอนนั้นก็งงเหมือนแบบเดทแอร์ค่ะแล้วหนูก็มองหน้าพี่มุกหนูแบบคือแบบอยากกรี๊ดถึงดาวอังคารแล้วดันเป็นประโยคเดียวที่เราได้คุยกันใช่แล้วพี่มุกก็กลับก่อนไงแล้วพี่ไม่รู้อะไรเลยก็คือเดทแอร์ยาวมากหลังจากที่พี่มุกบอกว่าหนาวเนาะหนูก็ใช่ค่ะหนาวมากหลังจากนั้นพี่มุกก็แต่งตัวใช่ไหมคะแต่งตัวหนูก็นั่งคิดดูพูดหนูบอกว่าอ้าวแล้วรู้ตัวอีกทีพี่มุกจะไปแล้วพี่มุกเดินไปแล้วหนูแบบพี่ไม่รู้ว่าแบบได้ทำร้ายจิตใจน้องอย่างหนักมากแล้วแบบน้องฟิตติ้งต่อน้องก็นอยจนนั่งรถกลับบ้านร้องไห้พิมพ์มาหามุกแบบยาวมากหนูแบบเสียใจมากขึ้นรถแล้วนอยมากหนูพูดกับพี่ได้แค่ว่าค่ะหนาวค่ะอะไรอย่างเงี้ยชอบอะไรเป็นตัวพี่หนูว่าถ้าตอบนี่คือเทปนี้ไม่หมดนะต้องมีสัก5 คลิปยังไงไม่รู้วะจริงมันมีเรื่องที่ชอบเยอะเลยหรอเยอะมากคือพี่มุกเป็นคนร้องเพลงพอมากใช่ไหมคะแบบฟังเสียงพี่มุกแล้วแบบเหมือนฟังเสียงนางฟ้าแล้วสองพี่เกินไปว่าเนี่ยนี่มันเทปอะไรเหมือนทุกครั้งที่แบบเวลาได้ฟังเพลงพี่มุกหรือได้ดูพี่มุกเล่นซีรีส์หรือได้ฟังสัมภาษณ์พี่มุกหรือดูพี่มุกทำอะไรอะไรเงี้ยเหมือนมันได้คลายเครียดพี่ทีมงานนั่งงงแล้วนะบอกว่าชอบอะไรอีมุกขนาดนั้นวะทุกคนคือตอนนี้คือตาลอยแล้วตอนรู้ว่าได้เล่นละครด้วยกันก็คือแบบตกใจเลยใช่อย่างทุกวันนี้คือพยายามทำตัวให้ปกติอยู่จริงๆก็คือแบบข้างในโลกมากเลยไม่ต้องโลกแล้วอยู่กันมาขนาดนี้แล้วแกงับภูเขาทะเลมันน่าจะร้อนแล้วถ้าเป็นน้องน้องเลือกหนูเลือกภูเขาอย่างเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าหนูก็ลองสวนใช่ป่ะเพราะเราเป็นราชินีชาวสวนอยู่แล้วเนาะจะเป็นอย่างนั้นถ้างั้นแสดงว่าเราอาจจะเป็นคนคล้ายๆกันค่ะต่อไปนี้เดี๋ยวลองตอบแบบกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีค่ะแซลมอนธิดาชาวสวนจริงด้วยว่ะตำแหน่งนี้ไม่ได้มาแบบง่ายๆได้มาแกล้งพระอาทิตย์ตกถูกต้องพระอาทิตย์ขึ้นไม่ตื่นไม่เห็นโดนจีบถูกรู้ได้ไงพี่มุกสวยไม่เป็นต้องจีบใครก่อนไม่เป็นโต๊ะมุกอีกแล้วว่ะโดนเด็กโต๊ะว่ะพี่มันไม่เครียดขนาดนั้นน้องมันไม่ต้องเครียดขนาดนั้นคือถ้าเป็นหนูจะตอบว่ายุโรปแต่หนูดูทรงพี่มุกสวยเหมือนสาวเกาหลีสวยเหมือนแบบสวยอีกแล้วมันอวยมุกอีกแล้วอวยทั้งเทปตอนเนี้ยเอเชียถูกต้องเลยถูก3 ใน 5ไงสอบผ่านได้เลยใช่ป่ะคนละ1ขอบคุณค่ะแล้ว
ปูแพ้ปะไม่แพ้ค่ะเราแพ้อะไรบ้างแพ้พี่มุกอะค่ะแพ้พี่มุกอะค่ะโดนแขกต่อเดี๋ยวจะรีวิวมันปูนี่ทุกคนก็คือแซลมอนแล้วก็โปะด้วยมันปูอินแล้วนะคะพี่มุกกินน่าอร่อยอ่ะมันละมุนมากทุกคนอย่างตอนที่เป็นไอดอลเนี่ยชอบปะชอบนะฉันอยากเป็นไอดอลที่หมายถึงเกิร์ลกรุ๊ปอะแบบตอนเด็กๆนะหนูว่าพี่มุกก็เป็นได้นะคะไอดอลอะนะ I love you โดนจีบอะโดนชนีจีบอะชนีน้อยด้วยอะเขาเล่าให้ฟังได้บ้างเรื่องงานกับมืออะได้เขาแบบว่าพูดอะไรกับเราบ้างอะแบบอันที่แบบน่ารักแล้วก็อันที่แบบทำให้เรางงอะท่านที่น่ารักก็คือแบบมาก็แบบมาให้กำลังใจมาอะไรเงี้ยคนบางคนก็แบบมาบอกความในใจเขาอะไรเงี้ยทำให้หนูร้องไห้เลยนะรู้สึกแบบได้รับกำลังใจมีคนรักเราขนาดนี้แต่ที่แปลกๆคือเคยมีคนมาขอแต่งงานจริงเหรอใช่แล้วเขาพูดแบบจริงจังมากคือเขาซื้อบัตรจะแบบรวมรอบใช่ปะมันจะมีแบบเหมือนเป็นรอบพิเศษคือรวมบัตรแบบคุยได้นานขึ้นนั่งคุยไปเลยดิ50 ใบเหรอนะ50 ใบ50 ใบกี่นาทีอะ400 ปีใช่ไหมตกเลขอีกต่างหาก6 นาทีเขาก็มาขอแต่งงานเลยเขาก็พูดประมาณว่าแบบเนี่ยเขาอยากมีลูกกับหนูกี่คนอย่างนี้เลยจริงเหรอสีหน้าหนูที่แบบจับมือเขาอยู่คือหนูก็เลิกลากนี้เลยเขินมันก็แปลกๆนะแต่หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเรื่องอะไรจะมารู้สึกแบบ guilty อะไรอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าแบบใครที่เขารักเราหนูก็ดีใจทั้งนั้นแหละขอให้เขาจะรักเราแบบอยากถึงขั้นแต่งงานกับเราจริงๆแค่เป็นความรู้สึกดีๆให้กันหนูก็รู้สึกขอบคุณมากๆแหละน่ารักดีอ่ะก็จะบอกว่าแบบหนูรักพี่นะคะจนครบ8 วิกลัวแล้วเนี่ยก็น้องเนยชอบพี่มุกมากๆนะคะชอบมานานแล้วก็จะชอบพี่มุกต่อไปเรื่อยๆซัพพอร์ตพี่มุกต่อไปเรื่อยๆขอบคุณพี่มุกที่ชวนมาวันนี้นะคะหมดเวลาพูดไม่จบเลยเนี่ยเราจะได้เข้าใจเขาว่าพูดได้แค่น้อยมากซื้อมาใหม่มาซื้อมาต่อมีต่อมาเหรอคือแค่ได้เจอหน้าพี่มุกก็รู้สึกว่าเหมือนฝันแล้วแต่คือมาบ้านพี่มุกนี่คือตายไปเลยค่ะหนูไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้หนูลิ้นพันไปหมดไม่รู้พูดอะไรแล้วค่ะแต่ว่าทำให้รู้เลยพอเราเป็นแบบฝั่งคนพูดเราก็รู้เลยเนาะว่ามันแป๊บเดียวเนาะใช่เรากินอิ่มแล้วเราต้องนอนค่ะเฮ้ยถูกต้องน้องสาวที่แท้ทรูเพราะฉะนั้นก็ต้องนอนบ๊ายบายค่ะไม่เรายังต้องนอนแบบมีคอนเทนต์ก็คือจริงเหรอขอได้อย่างหนึ่งเหรอสมมติว่าขอพี่มุกเล่นเรื่องหนึ่งจะขออะไรอุ้ยพูดจริงพูดเล่นพูดจริงดิถ้าขอได้แล้วเราฝันดีก็อยากนอนตักพี่มุกแล้วก็อยากให้พี่มุกแบบร้องเพลงให้ฟังค่ะประโยคนึงก็ได้นอนตักไม่ยากเลยนะแต่ร้องเพลงเนี่ยยากร้องเพลงอะไรดีอะเมื่อกี้เดี๋ยวให้นอนตักเราก็จะร้องเพลงให้ฟังตอนปิดแต่ว่าเราจะต้องบอกด้วยว่าเรามีละครด้วยกันฝากเล่แคนด้วยนะคะทุกคนเป็นซีรีส์ที่พี่มุกตั้งใจมากๆหนูเห็นความทุ่มเทของพี่มุกในกองแบบสุดๆเลยเราเล่าเรื่องตัวเองว่าคือหนูตั้งใจมากเลยอย่างนี้ไม่ต้องมาขายให้พี่เราตั้งใจกันด้วยกันไงใช่เราอยากให้มันออกมาดีด้วยกันค่ะโอเคไงก็ฝากเล่แคนของพวกเราด้วยแล้วก็ฝากเพลง cover ที่พวกเราจะ cover ด้วยกันด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะทางช่อง YouTube ของมุกด้วยนะคะแล้วก็ฝาก IG ของน้องด้วยฝากด้วยนะคะเนธลินจุดดุสิตานะคะทุกคนไปติดตามกันได้นะคะงานตักอุ้ยเราต้องร้องเพลงอะไรดีแม่นี่มีบุญคุณอันในหลวงหนูตายตาหลับแล้ววันนี้หนูกลับไปหนูจะบอกแม่หนูได้นอนตักพี่มุกดีใจมากเลยได้มาเจอวันนี้ค่ะเดี๋ยวไว้มาเล่นกันอีกพี่จะร้องเพลงสุดซึ้งให้น้องฟังเพลงอะไรคะเพลงนี้ฟังนะตั้งใจฟังให้ดีตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตื้อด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 ื้อตื้อตั้งแต่เป็นสาวตั้งกาหาผู้ชายถูกใจไม่มีเมื่อคืนฝันดีหน้าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูนั่งแต่พาไปนั่งจูจี